นะครับเรื่องแรกที่ท่านนายกได้ชี้แจงให้ที่ประชุมรับทราบก็คือเรื่องการก่อเหตุในกรุงปารีสนะครับท่านก็บอกว่าด้วยมาตรการที่ประเทศไทยเรามีอยู่ก็คือเรื่องการดำเนินนโยบายต่างประเทศของเราเนี่ยเราเน้นเรื่องการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจเราเน้นเรื่องการลดความหวาดระแวงแล้วก็เน้นเรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์อะไรที่เป็นมาตรการทางสากลที่เขาขอความร่วมมือจากประเทศต่างๆในการป้องกันการก่อเหตุร้ายการก่อการร้ายเนี่ยเราก็ให้ความร่วมมือกับนานาประเทศเขาเหมือนกับประเทศอื่นแต่เราเนี่ยไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงเมื่อเกิดเหตุการณ์ในลักษณะอย่างเช่นที่กรุงปารีสทุกประเทศเขาก็จะยกระดับมาตรการในการรักษาความปลอดภัยช่องทางเข้าออกโดยเฉพาะสนามบินของเราก็คงไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นเขาก็ดำเนินการในลักษณะเช่นเดียวกันถือว่าเป็นมาตรฐานสากลนะครับสิ่งหนึ่งที่ท่านนายกเน้นย้ำก็คือว่าในช่วงโอกาสต่อๆไปที่มีลอยกระทงมีกิจกรรมต่างๆมากมายในช่วงท้ายปีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยดำเนินการกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วแต่ความสำเร็จของการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายให้เกิดความสบายใจทุกฝ่ายต้องได้รับความร่วมมือได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนนั่นหมายความว่าภาคประชาชนเองพี่น้องประชาชนต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลตรงไหนที่เห็นอะไรผิดสังเกตก็แจ้งเจ้าหน้าที่ครับในขณะเดียวกันภาคเอกชนที่อยู่ตามย่านธุรกิจต่างๆก็จะมีเรื่องมาตรการในการรักษาความปลอดภัยของตัวเองเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ยืนเฝ้าอยู่เฉยๆก็จะต้องระแวดระวังต้องสังเกตสังกาต่างๆให้ดีมาตรการในเรื่องของเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นใครจะต้องปฏิบัติภารกิจอะไรต้องอำนวยความสะดวกอะไรต้องติดต่อประสานงานที่เบอร์โทรศัพท์อะไรกับเจ้าหน้าที่พวกนี้เป็นสิ่งสากลที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติเพราะฉะนั้นทั้งหลายเหล่านี้ภาคเอกชนพี่น้องประชาชนต้องให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในบ้านของเราทั้งหมดที่ท่านเน้นย้ำเนี่ยไม่ได้ต้องการให้เกิดความตื่นตระหนกแต่ต้องการให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันเพื่อให้มาตรการทั้งหลายเหล่านี้สำเร็จผลนะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่ท่านชี้แจงสั่งการเรื่องที่สองท่านเล่าผลของการลงพื้นที่ที่ไปเยี่ยมภาคอีสานตอนล่างก็ปรากฏว่าในเรื่องของประชารัฐเนี่ยเป็นที่พูดจากันในระดับพื้นที่ค่อนข้างมากแล้วท่านก็มั่นใจว่านโยบายที่ลงไปจากส่วนกลางผ่านไปทางกระทรวงทบวงกรมผ่านไปยังระดับพื้นที่คือระดับผู้ว่าราชการจังหวัดระดับท่านนายอำเภอมีความชัดเจนไม่ผิดเพี้ยนไปจากสิ่งที่รัฐบาลได้กำหนดแต่ว่าในระดับแนวระนาบที่จะต้องอาศัยข้าราชการที่จะต้องไปประสานงานไปพบปะไปพูดคุยให้คำแนะนำชี้แจงเสนอแนะอธิบายความกับพี่น้องประชาชนเนี่ยตรงนี้ยังมีปัญหาท่านจึงมอบให้กระทรวงทบวงกรมต่างๆที่เป็นผู้บัญชาของเจ้าหน้าที่ในระดับที่อยู่ในพื้นที่ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยคือท่านผู้ว่าไปกำกับดูแลเจ้าหน้าที่ทั้งหลายเหล่านั้นที่จะต้องชี้แจงอธิบายความเสนอแนะให้เป็นรูปธรรมท่านยกตัวอย่างว่าในการเดินทางไปตรวจเยี่ยมครั้งนี้ก็มีพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรมาเล่าให้ฟังว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นตั้งแต่เรื่องของเมล็ดพันธุ์พืชมันมีไม่เพียงพอภาครัฐเองที่จะสนับสนุนการผลิตในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ก็ไม่เพียงพอก็ต้องไปซื้อจากบริษัทเอกชนซึ่งก็ราคาค่อนข้างสูงตรงนี้เป็นไปได้ไหมที่หน่วยในพื้นที่จะดำเนินการไม่ว่าจะเป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชธนาคารปุ๋ยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัจจัยการผลิตคำว่าธนาคารพี่น้องเกษตรกรยืมสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ไปแล้วอาจจะไม่มีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มาใช้แต่อาจจะใช้เป็นปัจจัยการผลิตอย่างอื่นก็ให้ลองพิจารณาดู
ให้มันสามารถที่จะดำเนินไปได้แล้วก็สอดรับกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ให้มีความยืดหยุ่นว่าอย่างนั้นนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยก็ไปพูดถึงเรื่องของการรวมแปลงเกษตรแปลงใหญ่ซึ่งอันนี้เป็นนโยบายของรัฐที่อยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ปลูกพืชหรือผลิตผลทางการเกษตรโดยการรวมแปลงใหญ่เพราะว่ารัฐบาลมีโครงการในการที่จะสนับสนุนเครื่องมือเครื่องจักรกลในการสนับสนุนการผลิตของภาคเกษตรอยู่แล้วแต่ว่าการรวมแปลงใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือเป็นการรวมกันเฉยๆแต่ไม่ได้มีการประสานในรายละเอียดว่าปัญหาข้อขัดข้องเกิดขึ้นอย่างไรบ้างยกตัวอย่างเช่นเมื่อมีการรวมแปลงใหญ่แล้วปรากฏว่าพืชผลที่ปลูกไม่เฉพาะข้าวอย่างเดียวนะครับอาจจะมีเรื่องยางเรื่องมันสำปะหลังเรื่องพืชหลักทั้งหลายที่เป็นหลักของพืชผลทางการเกษตรปรากฏว่าระยะเวลาในการปลูกไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ได้มันก็มีคุณภาพที่แตกต่างกันบางอันพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วบางอันยังไม่พร้อมเก็บเกี่ยวแต่เครื่องมือเครื่องจักรกลเนี่ยเวลาเขาเข้ามาสนับสนุนเขาก็เข้ามาในวงรอบเดียวใครที่พร้อมเก็บเกี่ยวก็เก็บเกี่ยวใครไม่พร้อมก็ต้องถูกบังคับให้เก็บเกี่ยวซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือผลผลิตไม่ได้คุณภาพตามมาตรฐานเพราะว่าระยะเวลายังไม่ได้ความชื้นยังไม่ได้สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้มันลดทอนผลกำไรผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนตรงนี้คือสิ่งสำคัญที่ท่านนายกเน้นย้ำว่าในระดับเจ้าหน้าที่ที่แปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติต้องรับฟังปัญหาเหล่านี้ของพี่น้องเกษตรกรแล้วจะได้แก้ให้ตรงแต่ถ้าไม่ฟังปัญหาของเขายึดแต่นโยบายส่วนกลางมันก็แก้ปัญหาไม่ตรงจุดสักทีนะครับส่วนสุดท้ายในเรื่องนี้ท่านบอกว่าในการส่งเสริมสนับสนุนให้ภาคการผลิตในระดับพื้นที่เนี่ยมันขับเคลื่อนไปได้นะจะต้องให้เกิดความหลากหลายนั่นหมายความว่ามีภาคผู้ผลิตมีภาคของการแปรรูปมีภาคของการนำผลผลิตในเรื่องของการแปรรูปไปขายอย่างตลาดทั้งหลายเหล่านี้ต้องมีความพอเหมาะพอสมพอดีกันไม่ใช่เน้นเฉพาะภาคการผลิตอย่างเดียวไม่มีการแปรรูปไม่ได้เน้นการตลาดมันก็ไปต่อไม่ได้หรือมีแต่ภาคแปรรูปอย่างเดียวไม่มีภาคการผลิตไม่มีภาคการตลาดก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นทั้ง3ภาคเนี่ยจะต้องเชื่อมโยงกันให้ครบวงจรอันนี้คือสิ่งที่ท่านประสบพบเจอจากการลงตรวจพื้นที่แล้วก็เน้นย้ำให้มหาดไทยกำกับไปทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเน้นให้กระทรวงทบวงกรมกำกับไปยังเจ้าหน้าที่ของแต่ละกระทรวงที่โยงลงไปอยู่ในระดับจังหวัดเช่นท่านเกษตรจังหวัดท่านพาณิชย์จังหวัดอย่างนี้เป็นต้นให้แก้ปัญหาให้ตรงกับความต้องการของพี่น้องเกษตรกรนะครับอันนี้คือเรื่องที่2ที่ท่านสั่งการเรื่องที่3ก็คือเรื่องการเร่งรัดให้เกิดกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานขณะนี้โครงสร้างพื้นฐานต่างๆของเราในอดีตที่ผ่านมาเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าเราว่างเว้นจากการพัฒนาเรื่องนี้มาเป็นเวลานานด้วยปัจจัยปัญหาเรื่องงบประมาณเรามีงบประจำค่อนข้างเยอะงบประจำก็คืองบที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการเงินเดือนทำให้การลงทุนมีปริมาณที่ไม่มากนักวันนี้มีโครงสร้างทั้งหลายที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานเกิดขึ้นมากมายหลายโครงการสิ่งที่ทำให้โครงการทั้งหลายเหล่านี้ดำเนินไปได้เร็วขึ้นในระยะเวลาสั้นขึ้นก็คือการเปิดให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมลงทุนก็คือ PPP ตามที่เราได้รับรู้รับทราบท่านรองนายกสมคิดเองก็พยายามขับเคลื่อนให้ PPP ทั้งหลายเหล่านี้มันเดินไปได้เร็วขึ้นจากเดิมขั้นตอนต่างๆที่มีอยู่หลายขั้นตอนประมาณ1 ปีกับ10 เดือนกว่าจะเสร็จขั้นตอนก็ลดลงเหลือประมาณ9 เดือนซึ่งในขั้นต้นมีความชัดเจนแล้ว5 โครงการตามที่ท่านทั้งหลายรับทราบอยู่ไม่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูมินบุรีแคไลน์โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรงโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินบางแคบางซื่อท่าพระ
ตามที่เป็นที่ทราบกัน แล้วก็อีก2โครงการก็คือโครงการมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรี แล้วก็รู้สึกจะเป็นมาบตาพุธกับโคราชบ้างก็อินโคราชมันมีความชัดเจนของมันมาเป็นลำดับเพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้โครงการทั้งหลายเหล่านี้ขับเคลื่อนไปได้ดีขึ้นนอกเหนือจากการเปิดโอกาสให้เอกชนร่วมลงทุนแล้วก็คือการจัดตั้งกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานจะได้สามารถระดมทุนจากภาคเอกชนรายย่อยได้ซึ่งตรงนี้ท่านนายกเน้นย้ำมอบหมายให้ท่านรองนายกสมคิดเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็วครับส่วนเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมขยายความทีหลังนะครับทีนี้ในเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนที่2ที่เกิดจากการพิจารณาแล้วก็เลือกเพื่อทราบผมคัดเลือกเฉพาะเรื่องสำคัญนะครับก็ประมาณ4เรื่อง5เรื่องเรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงนามในกรอบความร่วมมือระหว่างไทยกับจีนนะครับว่าด้วยการกระชับความร่วมมือในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟที่เรารู้จักกันในนามรถไฟไทยจีนนะครับเรื่องที่2คือการลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าโดยการตรวจสอบด้านการรักษาความปลอดภัยสากลด้วยวิธีการเฝ้าตรวจอย่างต่อเนื่องระหว่างประเทศไทยกับองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศเรื่องต่อไปที่น่าสนใจก็คือมาตรการในการส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางการวิจัยพัฒนาแล้วก็ทดสอบสมรรถนะของยานยนต์ต้นแบบในภูมิภาคเรื่องสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการขออนุมัติงบประมาณงบกลางนะครับเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินของปี 59 ไปชำระหนี้ให้กับผู้ร้องตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดเรื่องกรณีครองด่านก็5เรื่องนะครับสำคัญรายละเอียดแต่ละเรื่องเป็นอย่างนี้ครับเรื่องแรกเรื่องลงนามกรอบความร่วมมือไทยจีนเรื่องรถไฟไทยจีนนะครับเรื่องนี้กระทรวงคมนาคมเนี่ยเขาเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อจะขอความเห็นชอบในร่างกรอบความร่วมมือไทยจีนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟซึ่งเขาบอกว่าไอ้โครงการเนี้ยมันอยู่ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทยในระหว่างปี 58 ถึงปี 65 โดยขออนุมัติให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมหรือผู้ที่รับมอบหมายเป็นผู้ลงนามในร่างกรอบในกรอบความร่วมมือนี้นะครับย้อนหลังกลับไปคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนปีที่แล้วเห็นชอบให้มีการจัดทำร่างบันทึกความเข้าใจคือ MOU ระหว่างไทยจีนในเรื่องรถไฟเนี่ยมาแล้ว1 ฉบับในบันทึกความเข้าใจฉบับนั้นเนี่ยสาระสำคัญก็คือให้ไทยและจีนเนี่ยจัดตั้งคณะกรรมการบริหารร่วมโดยมีฝ่ายไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานร่วมฝ่ายจีนก็จะเป็นผู้อำนวยการคณะกรรมการพัฒนาและก็ปฏิรูปแห่งชาติของจีนเป็นประธานร่วมปรากฏว่าคณะกรรมการบริหารร่วมชุดนี้ได้มีการประชุมกันมาต่อเนื่อง8 ครั้งได้ข้อสรุปเพิ่มเติมมาจากเดิมว่าวันนี้ควรจะต้องจัดทำกรอบความร่วมมือไทยจีนขึ้นมาเพื่อให้โครงการทั้งหลายเหล่านี้มีความเป็นรูปธรรมมีความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งก็เป็นไปตามหลักการสากลมีบันทึกเจตจำนงแล้วมีบันทึกความเข้าใจแล้วก็ต้องมีกรอบความร่วมมือแล้วก็เป็นสัญญาในวันข้างหน้าอันนี้คือเล่าให้ฟังเฉยๆถึงลำดับชั้นของเอกสารที่มันมีความแนบแน่นมากขึ้นแต่วันนี้เราพูดกันถึงเรื่องกรอบความร่วมมือนี่รายละเอียดของกรอบความร่วมมือที่เขานำเสนอมาเนี่ยเขาบอกว่ามีรายละเอียดที่น่าสนใจดังต่อไปนี้นะครับอันที่1ก็คือกรอบความร่วมมือนี้จะพูดถึงโครงการรถไฟขนาดมาตรฐานของไทยสายแรก2 เส้นทางที่ว่าขนาดมาตรฐานก็คือ
435 เมตรนะครับสายที่ 1 ก็คือสายกรุงเทพแก่งคอยสายที่ 2 มาบตาพุธแก่งคอยโคราชแล้วก็หนองคายโดย2สายเนี่ยแบ่งออกเป็น4ช่วงที่ 1 กรุงเทพแก่งคอยช่วงที่ 2 มาบตาพุธแก่งคอยช่วงที่ 3 แก่งคอยโคราชและช่วงสุดท้ายโคราชหนองคายส่วนที่ 2 ที่ระบุเอาไว้ในกรอบความร่วมมือก็คือรูปแบบการดำเนินโครงการเนี่ยเขาใช้หลักการ EPC E ก็ย่อจาก Engineering วิศวกรรม P ก็ Procurement เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็ C ก็ Construction เรื่องการก่อสร้างนั่นหมายความว่าเรื่องวิศวกรรมเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเรื่องแหล่งเงินทุนและเรื่องการก่อสร้างจะมีการแยกความรับผิดชอบกันอย่างชัดเจนว่าไทยรับผิดชอบเรื่องอะไรในแต่ละส่วนของ3ด้านจีนรับผิดชอบเรื่องอะไรแล้วก็มีการจัดตั้งบริษัทร่วมลงทุนเฉพาะกิจที่เรารู้จักกันในนาม SPV ท่านคงเคยได้ยินชื่อ SPV แบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งตอนเศรษฐกิจถวายก็เป็นลักษณะแบบเดียวกันคือจัดตั้งบริษัทร่วมทุนสำหรับที่จะดำเนินการในเรื่องนี้นะครับขอบเขตของงานเขาแบ่งออกเป็น2ส่วนในชั้นต้นจีนจะศึกษาความเหมาะสมแล้วก็สำรวจออกแบบส่วนไทยจะสนับสนุนการวิเคราะห์ผลกระทบไม่ว่าจะเชิงสังคมหรือเชิงสิ่งแวดล้อมนอกเหนือจากนั้นรับผิดชอบเรื่องของการเวียนคืนที่ดินด้วยอันนี้คือแผนงานในช่วงแรกเราแบ่งกันอย่างนี้แต่ในช่วงรายละเอียดของขอบเขตงานในงานด้านโยธานะวิศวกรรมโยธาไทยจะเป็นส่วนรับผิดชอบหลักแล้วก็หมายรวมถึงงานด้านแหล่งจ่ายกำลังไฟฟ้าด้วยแต่ถ้าเป็นส่วนของจีนเนี่ยงานโยธาจีนจะรับผิดชอบในเรื่องเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นการขุดเจาะอุโมงค์การวางระบบสะพานนี่เป็นต้นส่วนในงานวางระบบรถไฟซึ่งถือเป็นวิศวกรรมอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจีนจะเป็นผู้รับผิดชอบหลักคำว่ารับผิดชอบหลักหมายความว่าเรื่องการวางระบบรางระบบอนุสัญญาณการสื่อสารโทรคมนาคมการจ่ายกำลังไฟฟ้ารวมถึงระบบควบคุมและการสั่งการด้วยแต่ไทยรับผิดชอบในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการก่อสร้างซึ่งก็ถือว่ามีความชัดเจนในการแบ่งสัดส่วนต่างๆใน EPC ที่ว่านะครับงบประมาณมาจากหลายแหล่งแบ่งส่วนสำคัญอย่างนี้ว่าถ้าเป็นการดำเนินโครงการในขอบเขตที่ฝ่ายไทยรับผิดชอบแหล่งเงินจะมาจากการระดมเงินทุนภายในประเทศซึ่งมาจาก2ส่วนด้วยกันคืองบประมาณของรัฐส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเงินกู้ภายในประเทศแต่ถ้าเป็นการดำเนินงานในขอบเขตงานที่ฝ่ายจีนรับผิดชอบจะใช้เงินจากเงินกู้ของธนาคารเพื่อการส่งออกนำเข้าของจีนหรือเงินกู้เงื่อนไขผ่อนปรนอื่นๆที่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่ยอมรับได้ยกตัวอย่างเช่น AIIB ลักษณะแบบนี้แล้วก็แหล่งเงินกู้อื่นๆทีนี้ในเรื่องเงินกู้เนี่ยมีหลักเกณฑ์กันเอาไว้ว่าเงินกู้ที่จะมาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นธนาคารนำเข้าส่งออกของจีนก็ดีแหล่งเงินกู้จากต่างประเทศอื่นก็ดีจะต้องไม่มีดอกเบี้ยที่สูงกว่าแหล่งเงินกู้จากภายในประเทศอันนี้เพื่อให้เราได้รับประโยชน์สูงสุดเพราะว่าโดยปกติแหล่งเงินกู้ในประเทศถ้าเป็นรัฐกู้มันไม่สูงอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็กำหนดหลักเกณฑ์ในกรอบความร่วมมือนี้เอาไว้ว่าถ้าเงินกู้ที่มาจากต่างประเทศสำหรับที่จะดำเนินการในส่วนที่จีนเขารับผิดชอบหลักซึ่งเราจะต้องกู้ดอกเบี้ยจะต้องไม่สูงเกินไปกว่าแหล่งเงินกู้ที่เราสามารถหาได้จากในประเทศอันนี้ก็คิดว่าเขียนไว้ครอบคลุมชัดเจนนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศของเรากำหนดรายละเอียดการเดินรถและการซ่อมบำรุงเอาไว้3ช่วงเวลาด้วยกันคือหลังจากโครงการนี้เสร็จจนถึง3ปีแรกจีนจะเป็นผู้รับผิดชอบหลักในเรื่องการเดินรถและการซ่อมบำรุงแต่ในช่วง3ปีถึง7ปีไทยและจีนจะรับผิดชอบในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันแต่เมื่อหลังจาก7ปีไปแล้วไทยจะรับผิดชอบเองโดยมีจีนเขาเป็นที่ปรึกษา
ในการฝึกอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งหลายทางจีนเขาก็มอบหมายให้มหาวิทยาลัยขนส่งปักกิ่งสถาบันวิจัย แล้วก็บริษัทที่เกี่ยวข้องในส่วนของภาคเอกชนของจีนพิจารณาช่วยในการที่จะสนับสนุนการจัดหลักสูตรทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวให้กับเจ้าหน้าที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับสาระของกรอบความร่วมมือนี้จะมีผลบังคับใช้เมื่อมีการลงนามของทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยและเกิดมีระยะเวลาไป5 ปีเมื่อครบ5 ปีแล้วก็จะต่อระยะโดยอัตโนมัติถ้าไม่มีฝ่ายใดบอกยกเลิกแต่ถ้าจะบอกยกเลิกก็ต้องแจ้งล่วงหน้า6 เดือนนะครับอันนี้คือกรอบโดยรวมท่านรัฐมนตรีช่วยอาคมท่านรัฐมนตรีอาคมท่านอธิบายความเพิ่มเติมว่าจริงๆตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมเกิดความมั่นใจว่ามันมีความชัดเจนมีความก้าวหน้าในโครงการแม้ว่ารายละเอียดเรื่องตัวเลขทั้งหลายอัตราดอกเบี้ยจะยังต่อรองยังพูดคุยกันอยู่แต่ก็มีความชัดเจนเขากำหนดเอาไว้ว่าวันที่19 ธันวาคมจะทำกิจกรรมในเชิงสัญลักษณ์ที่ให้เห็นว่าโครงการนี้มันมีความก้าวหน้าถ้าภาษาไทยเขาบอกว่าวางศิลาฤกษ์แต่ถ้าเป็นภาษาสากลก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นโครงการเขาจะดำเนินการที่ศูนย์ควบคุมแล้วก็บริหารการเดินรถที่เชียงรากน้อยในวันที่19 ธันวาคมนะครับเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ว่าความร่วมมือนี้ได้เกิดขึ้นแล้วประกอบกับปีนี้เป็นปีที่ครบรอบความสัมพันธ์40 ปีก็จึงอยากจัดให้มีกิจกรรมนี้ด้วยคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบไปตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอนะครับทั้งหมดตรวจจบแล้วจบเลยแต่การตรวจในครั้งนี้เนี่ยมีคำว่า continuous monitoring approach คือมีการตรวจต่อเนื่องเมื่อไหร่ที่มีเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปเมื่อไหร่ที่สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปเขาสามารถเข้ามาตรวจเราได้ตลอดเวลาอันนี้คือความต่อเนื่องนี่คือสิ่งที่เขากำลังจะเข้ามาตรวจเราหัวข้อการตรวจก็เหมือนบอกการบ้านมาเลยว่าจะตรวจ8 เรื่องนะเรื่องที่1คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความปลอดภัยเรื่องที่2คือแผนการรักษาความปลอดภัยกฎระเบียบกติกาข้อบังคับที่เกี่ยวข้องส่วนที่3คือหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านการรักษาความปลอดภัยแล้วก็รายละเอียดว่ารับผิดชอบอย่างไรหัวข้อที่4คือคุณสมบัติของการฝึกอบรมบุคลากรในเรื่องการรักษาความปลอดภัยส่วนที่5คือเอกสารแนะแนวทางเทคนิคเครื่องมือข้อมูลสำคัญในการรักษาความปลอดภัยส่วนที่6คือหน้าที่ในการรับรองและให้ความเห็นชอบในเรื่องการรักษาความปลอดภัยเรื่องที่7คือหน้าที่ในการควบคุมคุณภาพและเรื่องสุดท้ายเมื่อรับทราบข้อมูลทั้งหมดแล้วเมื่อเขามีเอกสารมาสั่งว่าเขาติดใจในเรื่องอะไรให้แก้ไขเขาก็จะดูเรื่องสุดท้ายคือการแก้ไขในข้อกังวลที่เขาส่งมาให้ว่าสามารถแก้ไขได้ตรงจุดที่เขาต้องการไหมทีนี้ในการเข้ามาตรวจเนี่ยมันมีตารางเวลาว่าหลังจากลงนามในบันทึกความเข้าใจที่ว่าแล้วเนี่ย ICAO เขาจะแจ้งให้เราทราบล่วงหน้า120 วันก่อนที่เขาจะเข้ามาตรวจแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยหลังจากลงนามแล้วจะต้องส่งแบบสอบถามให้ ICAO เขาภายใน60 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งแต่60 วันเนี่ยมันกินเนื้อในอยู่ใน120 วันนะหลังจากนั้น ICAO ก็จะเดินทางมาตรวจสอบเราสรุปแล้วว่าหลังจากลงนามใน MOU เขาจะเดินทางมาตรวจสอบเราภายใน120 วันเมื่อเขาเข้ามาตรวจสอบจัดทำผลสรุปการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยเขาจะสรุปผลการตรวจสอบส่งให้เราเป็นรายงานลับภายใน60 วันเมื่อประเทศไทยรับมาแล้วมีข้อใดที่ต้องแก้ไขก็จะต้องดำเนินการแก้ไขแล้วก็ส่งแผนปฏิบัติการในเรื่องของการแก้ไขข้อบกพร่องตามที่เขาตั้งข้อห่วงใยหรือตั้งข้อสังเกตไว้ย้อนกลับไปที่ ICAO ภายใน60 วันการตรวจในครั้งนี้ไม่เหมือนการตรวจที่ผ่านมาอย่างที่เรียนให้ทราบเ
เขาสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่สถานที่ทำการเลยสามารถที่จะไปตรวจสอบการอำนวยความสะดวกไปสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายว่ามีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องราวต่างๆได้อย่างไรเป็นการตรวจสอบค่อนข้างละเอียดซึ่งเรื่องนี้คณะรัฐมนตรีให้ความสำคัญว่าจริงๆเรื่อง security เป็นเรื่องที่ยากกว่าเรื่อง safety นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราติดเรื่อง safety อยู่แล้วเรื่อง security เราต้องบูรณาการอย่างชัดเจนต้องผ่านไปให้ได้มิเช่นนั้นจะมีผลไปถึงเรื่อง safety ที่เรายังติดค้างอยู่คณะรัฐมนตรีก็เลยเห็นชอบเพิ่มเติมว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยโดยมีกระทรวงคมนาคมเป็นหลักในการประสานงานกับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยกระทรวงกลาโหมกระทรวงการคลังสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อจะเตรียมการในส่วนนี้เมื่อเตรียมการพร้อมแล้วเนี่ยพร้อมที่จะลงนามในบันทึกความเข้าใจให้เอารายงานผลเนี่ยกลับมาแจ้งครม.ก่อนรอบนี้ก่อนที่เขาจะมาตรวจคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบไปตามนี้นะครับต่อไปเรื่องการส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางวิจัยพัฒนาทดสอบสมรรถนะยานยนต์ต้นแบบในภูมิภาคเรื่องนี้กระทรวงการคลังเป็นผู้เสนอนะครับการเสนอที่ว่าเนี่ยเป็นไปตามมติของคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนตั้งแต่ปลายเดือนธันวาปีที่แล้วที่เขามีมติจะให้กระทรวงการคลังได้พิจารณานำเสนอแนวทางที่จะส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์วิจัยพัฒนาแล้วก็ทดสอบฝึกอบรมอุตสาหกรรมยานยนต์นี่การจะเป็นศูนย์วิจัยพัฒนาทดสอบฝึกอบรมอุตสาหกรรมยานยนต์ได้ก็ต้องลดต้นทุนในการดำเนินการให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องวิธีการลดต้นทุนก็คือการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรกับผู้ที่จะนำรถเข้ามาวิจัยพัฒนาแล้วก็ทดสอบสมรรถนะหมายรวมถึงการอำนวยความสะดวกต่างๆด้วยเขาก็เลยกำหนดเป็นรายละเอียดเอาไว้ว่าให้มีการกำหนดว่าผู้ที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยมี3ข้อย่อยข้อย่อยที่1ก็คือต้องเป็นผู้ที่ดำเนินการวิจัยพัฒนาหรือทดสอบสมรรถนะของยานยนต์ส่วนที่2จะต้องเป็นผู้ประกอบอุตสาหกรรมซึ่งจะต้องส่งยานยนต์ต้นแบบจะเป็นรถยนต์จะเป็นมอเตอร์ไซค์ก็สุดแล้วแต่ให้กับผู้ที่วิจัยพัฒนาและก็ผู้ที่ทดสอบหมายถึงผู้วิจัยก็ได้ผู้ที่เป็นผู้ประกอบการอุตสาหกรรมก็ได้แต่ต้องส่งให้กับผู้วิจัยนะส่วนที่3คือรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ในตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ที่ไม่เคยมีจำหน่ายในท้องตลาดในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าจากต่างประเทศก็ดีหรือเป็นการผลิตจากภายในประเทศก็ดีต้องไม่เคยมีการจดทะเบียนการใช้งานและที่สำคัญคือจะต้องทำแล้วเอามาเพื่อการวิจัยพัฒนาแล้วก็ทดสอบสมรรถนะของยานยนต์เท่านั้นโดยทั้งหมดเนี่ยกรมสรรพสามิตจะเป็นผู้รับผิดชอบสิทธิประโยชน์ที่จะได้มีอะไรบ้างยกเว้นภาษีอากรขาเข้ายกเว้นภาษีสรรพสามิตยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนอกเหนือจากนั้นทุนทั้งหลายที่ลงไปไม่ว่าจะแต่การผลิตรถยนต์รถจักรยานยนต์ต้นแบบค่าวิจัยค่าพัฒนาค่าทดสอบทั้งหลายเหล่านี้เอามาเป็นต้นทุนสามารถที่จะเอามารวมกับต้นทุนเพื่อจะหักออกจากกำไรแล้วเอาไปใช้ลดภาษีได้นี่คือสิทธิประโยชน์ที่จะได้โดยกรมสรรพสามิตจะเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของการพิจารณาว่าผู้ประกอบการรายใดที่จะได้รับสิทธิประโยชน์อันนี้ผู้วิจัยพัฒนาทดสอบรายใดที่จะได้รับสิทธิประโยชน์อันนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วกรมสรรพสามิตยังต้องควบคุมระบบการเคลื่อนย้ายแล้วก็ส่งออก
รถยนต์ยานยนต์ต้นแบบเนี่ยตั้งแต่บริษัทที่ผลิตไปยังผู้วิจัยพัฒนาทดสอบจนแม้กระทั่งทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องเอาไปทำลายเพราะว่าเขาห้ามไปขายต่อใช่ไหมเนี่ยเป็นหน้าที่ของสัมสามิตทั้งหมดซึ่งที่ประชุมได้ถามว่ามาตรการอย่างนี้มันจะมีผลกระทบต่อการที่รัฐสูญเสียรายได้จากการเก็บภาษีหรือไม่ก็ไม่ได้มีการรายงานตัวเลขในรายละเอียดแต่ได้อธิบายความในภาพรวมว่าคงมีการสูญเสียประโยชน์ตรงนี้เล็กน้อยแต่สิ่งหนึ่งที่จะได้รับตอบแทนกลับมาซึ่งเป็นผลประโยชน์ที่ค่อนข้างจะสูงกว่าเยอะๆเลยก็คือเรื่องของการลงทุนแล้วก็การจ้างงานนอกเหนือจากนั้นยังช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ในระยะยาวด้วยนะครับคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบแต่ว่ามีข้อสังเกตเพิ่มเติมว่าในกรณีลักษณะอย่างนี้เนี่ยเมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบไปแล้วเนี่ยขอให้กระทรวงการคลังได้ดำเนินการจัดทำเอกสารที่เป็นข้อกฎหมายซึ่งมันจะมีผลบังคับใช้ตามมาภายในระยะเวลา2 สัปดาห์อย่าปล่อยให้นานนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องด่วนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเอกชนในครั้งต่อไปถ้าอนุมัติหลักการแบบนี้ข้อกฎหมายที่ว่าต้องผนวกเป็นแพ็กเกจเดียวกันมาเลยอธิบายตรงนี้เพื่อความเข้าใจยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าจะออกมาตรการในการเรื่องลดภาษีการโอนบ้านที่ดินห้องชุดเมื่ออนุมัติหลักการแล้วกฎหมายที่เกี่ยวข้องต้องออกไม่งั้นพอประกาศไปแล้วสังคมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันซื้อบ้านได้แล้วใช่ไหมโอนเนี่ยฉันเสียภาษีน้อยลงเลยใช่ไหมตอบว่าไม่ใช่ต้องรอกฎหมายแล้วอีกนานไม่กว่ากฎหมายจะออกแล้ววันนี้ครม.จึงมีมติตั้งข้อสังเกตไว้ด้วยว่าเมื่อเห็นชอบในหลักการวันนี้แล้วที่จะส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางของการวิจัยพัฒนารถยนต์ต้นแบบคุณต้องตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องมาภายใน2 สัปดาห์เพื่อไม่ให้มันมีระยะเวลานานไม่งั้นมันจะเกิดความชะงักงันคนที่จะนำเข้ารถมาทดสอบในวันนี้ก็ไม่เอาดีกว่ารอกฎหมายออกเมื่อไหร่มีผลฉันค่อยเอาเข้ามาผลมันตามกระทบเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมีข้อสังเกตว่าถ้าอย่างนั้นกฎหมายที่เกี่ยวข้องคุณต้องตามเข้ามาภายใน2 สัปดาห์ก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็รับในหลักการแต่แก้ไขตรงนี้นะครับจะตามมาภายใน2 สัปดาห์เรื่องต่อไปเป็นเรื่องผมผ่านไปแล้วกันนะครับวันนี้เรื่องสุดท้ายนะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมได้เสนอคณะรัฐมนตรีขออนุมัตินำเงินงบประมาณไปจ่ายกรณีโครงการที่ศาลปกครองสูงสุดท่านได้ตัดสินไปแล้วนะครับศาลปกครองสูงสุดเนี่ยได้ตัดสินไปแล้วเป็นเงินทั้งสิ้นก็แยกเป็นสัดส่วนดีกว่าให้เกิดความเข้าใจง่ายนะครับเขาเสนอว่าขอที่จะจ่ายเป็นงวดดังต่อไปนี้งวดที่1นะครับจ่าย140%ของวงเงินทั้งหมดภายในวันที่21 พฤศจิกายน 2558งวดที่2อีก 30% ภายใน21 พฤษภาคม 2559แล้วก็งวดที่3อีก 30% ภายในวันที่21 พฤศจิกายน 2559ทีนี้ตัวเลขเป็นจำนวนเท่าไหร่บ้างเนี่ยเดี๋ยวผมให้ท่านมาจดรายละเอียดดีกว่านะเพราะว่าตัวเลขมันค่อนข้างเยอะพอสมควรเอาว่าเราจ่ายกรณีที่เกิดการทุจริตประพฤติมิชอบในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็รัฐเป็นฝ่ายเสียเปรียบซึ่งเรื่องนี้ท่านนายกเน้นย้ำว่าในรัฐบาลที่เราอยู่การจะทำโครงการทั้งหลายต้องคำนึงถึงประโยชน์ของสังคมเป็นส่วนรวมจะต้องไม่ให้เกิดภาระในลักษณะแบบนี้กับประเทศชาติอีกเป็นอันขาดเพราะว่าเงินงบประมาณทั้งหลายเหล่านี้มันสามารถเอาไปทำประโยชน์ต่างๆได้เยอะแต่เราต้องมาจ่ายเงินทั้งหลายเหล่านี้
จะไปยึกยักไม่จ่ายเขาก็ไม่ได้เพราะว่าอนุญาโตตุลาการเขาก็ตัดสินมาแล้วไปฟ้องศาลศาลก็ยืนตามคำชี้ขาดของอนุญาโตทั้งศาลปกครองกลางทั้งศาลปกครองสูงสุดซึ่งก็ถือว่าเป็นงบประมาณที่ไม่ใช่น้อยนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วคณะรัฐมนตรียังมีมติเห็นชอบในตอนท้ายนะครับว่าในส่วนนี้ขอให้2หน่วยได้ดำเนินการดังนี้อันที่หนึ่งก็คือองค์การจัดการน้ำเสียซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดของกระทรวงทรัพย์เนี่ยเป็นหน่วยงานรับผิดชอบไปดูซิว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นขณะนี้ที่สมุทรปราการที่คลองด่านเนี่ยมันสามารถที่จะนำเอาพวกนี้มาใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างให้เกิดความคุ้มค่าที่สุดกับงบประมาณที่เราเสียไปยกเว้นในเรื่องของการดำเนินคดีที่เกี่ยวเนื่องกับโครงการนี้ก็ยังเป็นความรับผิดชอบของกรมควบคุมมลพิษเช่นเดิมนะครับสำหรับตัวเลขขออนุญาตไม่อ่านเดี๋ยวท่านมาดูเองแล้วกันอ่านแล้วก็จำใจจบครับขอบพระคุณครับ